สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Thai with Grace นะคะวันนี้ Grace จะพาทุกคนไปเที่ยวหัวหินเที่ยวทะเลเที่ยวที่สวนประดิษฐ์พัฒน์เราจะไปเที่ยวกับการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะเราจะนั่งรถไฟไปแล้วมาดูกันนะคะว่าวันนี้ Grace จะไปที่ไหนและจะเจออะไรบ้างตามมาเลยการเดินทางวันนี้ประหยัดมากเลยนะคะเกรซซื้อตั๋วรถไฟไปกลับแค่120 บาทก็คือตารางวันนี้เราจะออกจากกรุงเทพเป็นเวลา6โมง30นาทีแล้วก็จะกลับถึงกรุงเทพ3ทุ่มครึ่งระหว่างนั้นเราก็จะเดินทางไปหลายๆจุดจนถึงหัวหินแล้วเราจะหยุดที่ทะเลวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยค่ะมาดูกันค่ะว่าข้าวเช้าของเกรซจะเป็นอะไรตอนนี้อยู่ในรถไฟแล้วนะคะ นี่คือตั๋วดูสิคะ เรากำลังจะนั่งรถพัดลมนะคะ มี 2 ตัวเลือกนะ นั่งแอร์ก็ได้แล้วก็นั่งพัดลมก็ได้ แต่ว่าพัดลมก็จะถูกกว่า มาขึ้นรถไฟที่สถานีหัวลำโพงนะคะ สถานีหัวลำโพงเป็นสถานีหลักของรถไฟแห่งประเทศไทยมาหยุดที่นครปฐมเป็นเวลา30นาทีนะคะแล้วก็มีโอกาสได้มาซื้ออาหารซื้อมังคุดซื้อเมี่ยงคำด้วยค่ะข้างหลังที่เห็นอยู่เป็นเจดีนะคะเป็นเจดีที่โด่งดังของนครปฐมจำชื่อเจดีไม่ได้ละนั่งรถไฟมาประมาณ5-6 ชั่วโมงตอนนี้เราก็มาถึงจุดมุ่งหมายของเราแล้วค่ะสวนประดิษฐ์พัฒน์ตอนที่นั่งมาก็มีอากาศเย็นจากด้านข้างนอกพัดเข้ามามีลมเย็นพัดเข้ามาเย็นสบายค่ะแม้แต่วันนี้อากาศจะร้อนมากในรถไฟไม่รู้สึกร้อนขนาดนั้นค่ะเราจะเดินอีกนิดนึงค่ะเพื่อที่จะไปถึงทะเลเราจะมาดูกันค่ะว่าทะเลที่นี่สวยขนาดไหนไปกันเลยพอดีว่าเรามีเวลา4 ชั่วโมงที่ทะเลเป็นเวลาที่ยาวนานมากเกินไปสำหรับการเล่นทะเลเกรซก็เลยตัดสินใจมาเที่ยวที่อุทยานราชภัฏนะคะถ้าเห็นข้างหลังนี้ของเกรซจะมีกษัตริย์9 องค์ที่สำคัญของประเทศไทยที่นี่ก็อยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟที่ลงมาเมื่อกี้ค่ะเดินแค่ประมาณ20นาทีรูปปั้นของกษัตริย์7 องค์นี้ใหญ่โตมากเลยนะคะแล้วก็สูงมากเลยแล้วก็เกรซอ่านมาว่า
ตาของกษัตริย์ทั้ง 7 องค์นี้กำลังมองมาที่จุดเดียวกันนั่นก็คือจุดที่เกรซยืนอยู่ตอนนี้เมื่อกี้พูดผิดนะคะเป็นตรงนี้มากกว่าเห็นไหมคะภาษาไทยเขียนว่าจุดรวมสายพระเนตรสายพระเนตรคือสายตาแต่ว่าเป็นคำราชาศัพท์ค่ะสวยดีนะคะที่นี่ดูยิ่งใหญ่นะคะแต่ว่าร้อนเกินไปค่ะอยู่ไม่ได้ละขอกลับก่อนดีกว่าถึงแล้วนะคะชายหาดที่พูดถึงตอนนี้เรามานั่งอยู่ข้างๆชายหาดถ้ามองออกไปข้างนอกจะเห็นว่ามีบานาน่าโบ๊ทมีเจ็ตสกีมารอลูกค้าอยู่ค่ะแล้วก็ที่นี่คนส่วนมากนักท่องเที่ยวส่วนมากเป็นคนไทยเห็นฝรั่งแค่ประมาณ 2-3 กลุ่มเองมีแค่นิดหน่อยส่วนมากจะเป็นคนไทยเข้ามาเพราะฉะนั้นก็เลยจะไม่เห็นว่ามีคนใส่บิกินี่นะคะเพราะว่าคนไทยไม่ใส่บิกินี่ไปชายหาดนะคะส่วนมากอีก 5 นาทีรถไฟกำลังจะออกนะคะรถไฟนี้จะพาเกรซกลับไปยังกรุงเทพระหว่างทางเกรซซื้อหมูปิ้งมาไว้กินเพราะว่าการเดินทางจะใช้เวลาประมาณ 5-6 ชั่วโมงแล้วก็ในรถไฟจะไม่มีขายอาหารเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมอาหารไว้ค่ะโอเคค่ะไม่อยากสายเดี๋ยวไปก่อนดีกว่า